กราบคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่1ครับ2557เรื่องการควบคุมอำนาจการปกครองประเทศสถานการณ์รุนแรงเกิดขึ้นในพื้นที่ทวีคูณทหารมาขัดสัญญาณ